เมื่อว่าด้วยเรื่องที่เป็นสากลสำหรับมนุษย์มากที่สุดก็เห็นจะไม่พ้นเรื่องเกิดกินแก่ป่วยและตายแต่ละเรื่องต่างมีความหลากหลายและมีสีสันที่แตกต่างกันออกไปตามแต่ละวัฒนธรรมเช่นเดียวกันกับความตายที่แม้ในท้ายที่สุดจะตายไม่ต่างกันแต่กลับมีความแตกต่างกันออกไปเช่นในโลกแห่งวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ความตายจะถูกวัดเมื่อหัวใจหยุดเต้นหรือเกิดภาวะสมองตายส่วนในโลกของปรัชญาและศาสนามองว่าความตายเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเส้นทางชีวิตเพราะยังมีเรื่องราวหลังจากนั้นอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโลกหลังความตายวิญญาณนรกหรือสวรรค์แม้ว่าความตายจะเป็นเรื่องส่วนบุคคลแต่ก็ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวซะทีเดียวเพราะมันเกี่ยวพันต่อสังคมอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ทั้งในแง่ที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้เช่นกรณีของกฎหมายที่ต้องมีการแจ้งว่าบุคคลนี้ได้เสียชีวิตแล้วอันจะส่งผลให้บุคคลนี้ไม่มีตัวตนและไม่มีสิทธิใดๆในสังคมอีกต่อไปหรือความรู้สึกเศร้าโศกที่อาจจะเกิดขึ้นเมื่อมีการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักรวมไปถึงศาสนาและความเชื่อในการจัดการกับโลกทัศน์ความคิดและความรู้สึกของผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่จนส่งผลออกมาเป็นพิธีกรรมต่างๆดังที่เราได้พบเห็นกันการตายจะแบ่งออกเป็น2รูปแบบเพื่อให้เข้าใจง่ายๆได้แก่การตายแบบปกติและไม่ปกติการตายแบบปกติถ้าจะให้อธิบายง่ายๆก็คือเป็นการตายตามธรรมชาติเช่นชราภาพหรือเจ็บป่วยแต่การชราภาพในทางกฎหมายแล้วถือว่าเป็นโรคดังนั้นความตายในแง่นี้จึงหมายถึงความผิดปกติของอวัยวะอย่างใดอย่างหนึ่งเสียมากกว่าส่วนการตายที่ไม่ปกติจะประกอบไปด้วยการตายที่นอกเหนือจากการชราภาพหรือเจ็บป่วยยกตัวอย่างเช่นการฆ่าตัวตายการถูกผู้อื่นทำให้ตายถูกสัตว์ทำร้ายอุบัติเหตุรวมไปถึงการตายโดยไม่ทราบสาเหตุอย่างเช่นไหลตายเป็นต้นแต่มีข้อยกเว้นก็คือการประหารชีวิตนอกจากนี้ยังมีการตายในลักษณะอื่นๆอีกที่น่าสนใจเช่นการพลีชีพคือผู้ที่ยอมทนทรมานเพื่อความเชื่อของตัวเองหรือการประหารชีวิตคือการตายโดยการกระทำผิดหรือ death penalty ประวัติศาสตร์ของการควบคุมพฤติกรรมมนุษย์นั่นเองดังนั้นจากที่ได้กล่าวไปในข้างต้นก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญว่าสุดท้ายแล้วความตายเป็นธรรมชาติหรือวัฒนธรรมคำตอบก็คือความตายเป็นเรื่องของธรรมชาติในแง่ของการเป็นส่วนหนึ่งของวงจรชีวิตและเป็นธรรมชาติในแง่ของอารมณ์ความรู้สึกที่แสดงออกมาต่อเรื่องความตายไม่ว่าจะเป็นความเศร้าเสียใจการร้องไห้เป็นต้นแต่ในแง่ของแบบแผนการดำเนินชีวิตที่เกี่ยวข้องกับความตายไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมระบบสัญลักษณ์ความเชื่อศาสนารวมไปถึงระบบเศรษฐกิจและการเมืองที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความตายดังนั้นความตายจึงเป็นเรื่องของชุมชนมากกว่าปัจเจกบุคคลการจัดการที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับความตายเป็นสิ่งที่คนเป็นได้กระทำต่อคนตายไม่ว่าจะเป็นการไว้อาลัยการไว้ทุกข์การยืนสงบนิ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นแบบแผนทางวัฒนธรรมทั้งสิ้นสำหรับการศึกษาเรื่องความตายในทางสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาจะเป็นการดูความสัมพันธ์ของมนุษย์กับความตายในแง่มุมต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางศาสนาประเพณีความเชื่อพิธีกรรมระบบเครือญาติโดยเชื่อมโยงกับสถาบันทางสังคมต่างๆที่มีความสัมพันธ์และมีผลกระทบต่อความตายเช่นวัดโรงเรียนสถาบันทางการเมืองสถาบันทางเศรษฐกิจต่างๆรวมถึงความสัมพันธ์ระหว่างคนเป็นกับคนตายอาจกล่าวได้ว่ามนุษยวิทยามองความตายในมิติทางวัฒนธรรมมากกว่าวิทยาศาสตร์จิตวิทยาหรือปรัชญาต่อมาจะเล่าให้ฟังคร่าวๆเกี่ยวกับลักษณะทางสังคมทัศนคติและพัฒนาการทางความคิดเกี่ยวกับความตายให้ฟังเป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าความตายอยู่คู่กับมนุษย์มาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์เราจะเห็นได้จากการขุดค้นพบโครงกระดูกพร้อมเข้าของเครื่องใช้เครื่องประดับหรือของมีค่าสำหรับการฝังศพจะแบ่งออกเป็นการฝังศพครั้งที่1คือการวางร่างของผู้ตายในรูปร่างเหยียดยาวหรือตะแคงงอตัวในบางครั้งอาจพบการนำร่างของผู้ตายไปบรรจุไว้ในภาชนะดินเผาขนาดใหญ่และการฝังศพครั้งที่2จะเป็นการนำกระดูกที่ทิ้งไว้ระยะเวลาหนึ่งมาฝังอีกครั้งสำหรับการเผาศพเป็นคติของพราหมณ์และพุทธศาสนาที่เข้ามาในช่วงตอนปลายก่อนประวัติศาสตร์และช่วงประวัติศาสตร์การเผาศพสามารถแบ่งได้ออกเป็น2แบบ
แบบแรกคือการเผาแบบแห้งที่จะเก็บร่างกายของผู้ตายไว้จนแห้งจากนั้นจึงนำไปเผาและบรรจุลงในภาชนะดินเผาขนาดใหญ่แล้วจึงนำไปฝังและแบบที่2คือการเผาแบบสดคืออาจจะเผาทันทีหรือเก็บศพไว้ 5-10 วันหลังจากนั้นจึงนำไปใส่ภาชนะดินเผาและนำไปฝังนอกจากนี้ยังมีความเชื่อที่เกี่ยวกับวิญญาณที่อมตะและโลกหลังความตายที่สะท้อนให้เห็นออกมาผ่านการทำมัมมี่ของชาวอียิปต์ภายใต้ความเชื่อที่ว่าเมื่อคนตายไปแล้ววิญญาณจะออกจากร่างไปชั่วขณะเพื่อที่จะไปเจอพระเจ้าในโลกหน้าและจะกลับมาในวันหนึ่งดังนั้นเมื่อวิญญาณกลับมาจะต้องมีร่างกายอยู่และต้องเป็นร่างกายของตนเองเท่านั้นเราจะเห็นได้ว่าการจัดการศพสะท้อนความเชื่อเรื่องโลกหลังความตายที่มีมาตั้งแต่ยุคก่อนมีศาสนาเสียอีกรวมไปถึงความเชื่อเกี่ยวกับร่างกายว่ามีสิ่งหนึ่งสิงสู่อยู่แม้ร่างกายจะตายไปแล้วแต่จิตจะยังคงอยู่โดยการเปลี่ยนรูปแบบไปเป็นอีกแบบหนึ่งนอกจากนี้ยังนำไปสู่การเกิดขึ้นของพื้นที่การจัดการร่างกายมนุษย์หรือโรงมหรสพทางกายวิภาค Anatomic Theater ที่เกิดขึ้นมาเพื่อศึกษาการทำงานของร่างกายมนุษย์เรามีทัศนคติเกี่ยวกับความตายว่าคนตายและความตายคือการจบสิ้นการมีชีวิตเมื่อมีคนตายคนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็จะเข้ามาจัดการซึ่งคนในที่นี้ไม่ใช่แค่คนเพียงคนเดียวแต่เป็นครอบครัวและชุมชนต่างหากดังนั้นลักษณะทางสังคมจึงเป็นตัวบ่งบอกถึงทัศนคติของผู้คนในสังคมที่มีต่อเรื่องความตายและการปฏิบัติต่อความตายที่นำไปสู่การเกิดพิธีกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความตายในสังคมนั้นๆยกตัวอย่างเช่นพิธีศพของชาวทิเบตจะมีอยู่ด้วยกันหลักๆ3พิธีได้แก่ 1. พิธีน้ำเป็นพิธีกรรมของชาวบ้านในทิเบตที่ค่อนข้างยากจน 2. พิธีเผาศพซึ่งจะเป็นพิธีกรรมที่ทำโดยคนมีฐานะและสุดท้าย 3. พิธีศพฟากฟ้าพิธีนี้เป็นพิธีที่ชาวทิเบตส่วนใหญ่มากกว่า 80% นิยมทำกันและเป็นของเฉพาะทิเบตเท่านั้นโดยชาวทิเบตมีความเชื่อว่าเมื่อตายไปแล้วจิตวิญญาณจะหลุดออกจากร่างทันทีโดยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเก็บรักษาร่างกายที่ไร้วิญญาณไว้ดังนั้นพิธีกรรมสำคัญที่คนทิเบตนิยมทำก็คืออุทิศร่างกายให้กับนกแร้งสำหรับชาวทิเบตจึงเปรียบเสมือนผู้ร่ายรำบนท้องฟ้ามีฐานะเทียบเท่าเทพซึ่งจะนำวิญญาณของผู้ตายไปสู่สวงสวรรค์นั่นเองนอกจากที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้แล้วก็ยังมีโลกทัศน์เกี่ยวกับความตายในสังคมต่างๆที่มีรูปแบบพิธีกรรมแตกต่างกันออกไปแต่สุดท้ายก็จะมีจุดที่สัมพันธ์กันอย่างเห็นได้ชัดนั่นก็คือความสัมพันธ์ระหว่างคนเป็นกับคนตายการส่งวิญญาณผู้ตายให้ไปสู่สุคติและการคลายความเศร้าจากการสูญเสียซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญที่ทำให้ชุมชนหรือสังคมอยู่ได้อย่างสงบสุขยกตัวอย่างเช่นประเพณีการไว้ทุกข์ที่เกิดจากความกลัวผีหรือวิญญาณของผู้ตายมากกว่าอย่างอื่นซึ่งเราจะมาดูกันว่ามนุษย์จัดการกับความกลัวเหล่านี้ยังไงเราจะเห็นได้ว่ามีการพยายามแต่งตัวให้ผิดแปลกออกไปจากปกติธรรมดาเพื่อเป็นการปลอมแปลงตัวเองไม่ให้ผีหรือวิญญาณต่างๆจำได้ในบางชาตินิยมโกนผมแล้วหาเสื้อแปลกๆมาใส่เช่นนุ่งกระสอบหรือบางทีก็ใช้ผ้ากระสอบคลุมศีรษะหรืออาจจะแต่งหน้าแต่งตาแต่งร่างกายให้มีความเสียหายเป็นแผลเป็นตำหนิเมื่อพูดมาถึงตรงนี้ก็อาจจะเกิดคำถามขึ้นมาในหัวแล้วว่าทำไมเราต้องเรียนรู้ความตายด้วยล่ะเหตุผลข้อแรกก็เพราะว่า 1. ความตายกลายเป็นเรื่องต้องห้ามเนื่องจากความตายเป็นเรื่องที่ต้องปกปิดหรือห้ามเปิดเผยกับคนทั่วไปที่ไม่ใช่ญาติหรือพื้นที่สาธารณะทำให้ความตายถูกแยกขาดจากชีวิตมนุษย์ในปัจจุบันความตายถูกสร้างเป็นเรื่องของคู่ตรงข้ามกันระหว่างความสกปรกกับความสะอาดคนเป็นกับคนตายเรื่องอัปมงคลกับเรื่องมงคลอีกทั้งยังมีการแยกความสัมพันธ์ระหว่างคนตายกับบ้านโดยยกหน้าที่ให้กับวัดและโรงพยาบาลในการจัดการดูแลตั้งแต่เจ็บป่วยไปจนถึงตายนอกจากนี้ความตายยังแบ่งแยกอารมณ์ของผู้คนระหว่างความเศร้ากับความสุขและแบ่งแยกออกจากพื้นที่ทางสังคมปกติดังเช่นการจัดพื้นที่สุสานหรือชาปนสถานสำหรับคนตายเป็นต้นข้อ 2. ความตายไม่ได้เป็นเรื่องของเหตุผลเพราะความตายเป็นเรื่องที่เต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกเศร้าโศกสูญเสียพลัดพราก
การเรียนรู้เรื่องความตายจึงต้องอาศัยความละเอียดอ่อนทั้งในแง่ความรู้สึกของญาติพี่น้องและตัวเอง ข้อที่ 3. ความตายเป็นเรื่องที่สัมพันธ์กับมิติทางสังคมและวัฒนธรรมเป็นเรื่องของแบบแผนและพฤติกรรมการปฏิบัติต่อความตายเช่นพิธีกรรมเกี่ยวกับความตายสถาปัตยกรรมอนุสาวรีย์ที่สร้างความทรงจำเกี่ยวกับความตายในแต่ละสังคมและวัฒนธรรมก็จะมีความแตกต่างกันออกไปข้อที่ 4. ความตายมักถูกมองด้วยทัศนะที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นหมอคนทั่วไปนักวิชาการชาวบ้านต่างก็มีทัศนคติต่อความตายที่หลากหลายกันไปตามความรู้ประสบการณ์และโลกทัศน์ที่มีต่อโลกและคนในสังคมข้อที่ 5. ความตายต้องเรียนรู้ผ่านกรณีศึกษาที่หลากหลายจากกรณีศึกษาที่หลากหลายจะนำมาสู่ความเข้าใจเกี่ยวกับความตายซึ่งมีความแตกต่างกันทางด้านอารมณ์ความรู้สึกความเชื่อบริบททางสังคมและวัฒนธรรมที่แตกต่างกันข้อที่ 6. การเรียนรู้เรื่องความตายเป็นศิลปะอย่างหนึ่งการศึกษาเรื่องความตายไม่ใช่แค่เพียงการค้นหากฎเกณฑ์ที่ตายตัวแน่นอนว่าควรจะเป็นอย่างไรแต่ต้องสะท้อนให้เห็นถึงความยืดหยุ่นและมีการปรับไปตามบริบทที่แวดล้อมตรงนี้คือศิลปะของการทำความเข้าใจความตายที่เหมาะสมในแต่ละกรณีการตายจึงเป็นสิ่งที่มีชั้นเชิงและมีศิลปะที่สามารถปรับตัวท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรมโดยที่เราไม่สามารถหานิยามหรือกำหนดความหมายที่แน่นอนตายตัวได้เช่นการเปลี่ยนนิยามความตายทางการแพทย์จากภาวะหยุดหายใจเป็นเรื่องของสมองตายเพื่อผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะเป็นต้นข้อที่ 7. ความตายต้องการแพทย์ที่มีหัวใจความเป็นมนุษย์การเรียนรู้เรื่องความตายต้องมีมิติทั้งทางสังคมและวัฒนธรรมไม่ใช่แค่มิติทางกายภาพเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแต่ยังรวมถึงด้านอารมณ์และความรู้สึกด้วยการใช้เทคโนโลยีทางการแพทย์ในการรักษาบางครั้งอาจจะต้องควบคู่ไปกับมิติทางด้านจิตวิญญาณเพื่อความเข้าใจในตัวของผู้ป่วยมากขึ้นและ 8. ความตายไม่ใช่เรื่องบุคคลแต่เป็นเรื่องชุมชนความตายไม่ใช่เรื่องเฉพาะบุคคลของตัวผู้ป่วยเท่านั้นแต่เป็นเรื่องของบุคคลใกล้ชิดเรื่องของญาติพี่น้องและสมาชิกอื่นๆในสังคมการเรียนรู้เรื่องความตายจึงควรเป็นการเรียนรู้ร่วมกันของทุกคนเพื่อเข้าใจในสุขภาพและชีวิตและสามารถที่จะนำมาใช้ดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายได้ดังนั้นมนุษยวิทยาว่าด้วยเรื่องความตายจึงเป็นการทำความเข้าใจมนุษย์ผ่านการศึกษาเรื่องของความตายที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับมนุษย์ในสังคมต่างๆทั้งในแง่ของพิธีกรรมความเชื่อระบบสัญลักษณ์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องความตายและอำนาจในการจัดการความตายในสังคมสมัยใหม่อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วว่าความตายมักถูกมองด้วยทัศนะที่หลากหลายเปลี่ยนแปลงไปตามเลนส์ของสังคมหรือยุคสมัยและในวัฒนธรรมร่วมสมัยนั้นพิธีกรรมงานศพเองก็ได้กลายมาเป็นสินค้าและการให้บริการรูปแบบหนึ่งในอดีตในการจัดงานการจัดสถานที่หาแรงงานหาเครื่องประกอบพิธีกรรมงานศพเป็นเรื่องที่เจ้าภาพญาติพี่น้องหรือคนที่รู้จักกันในชุมชนเป็นผู้จัดการแต่ในสังคมสมัยใหม่บริการเกี่ยวกับงานศพได้สร้างความสะดวกรวดเร็วให้แก่เจ้าภาพที่สามารถไปติดต่อวัดหรือผู้ให้บริการเลือกแพ็กเกจและจ่ายเงินซึ่งการจัดการความตายภายใต้ระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมไม่ได้จำกัดเพียงแค่งานศพของคนเท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงสัตว์เลี้ยงอย่างสุนัขและแมวอีกด้วยในสังคมยุคใหม่ความหมายของความตายกระจัดกระจายและแตกต่างกันในแต่ละยุคสมัยความตายเป็นทั้งสิ่งที่น่ากลัวและเป็นทั้งสิ่งที่น่ารื่นรมในเวลาเดียวกันเป็นทั้งสิ่งที่มนุษย์ต้องการจะพิชิตดังนั้นการจัดการกับความตายจึงปรากฏออกมาในรูปแบบต่างๆทั้งในเรื่องของการจัดการของปัจเจกบุคคลและการที่รัฐเข้ามาจัดการความตายเหล่านี้จึงสะท้อนผ่านภาพการใช้ชีวิตการชะลอความแก่การยืดอายุการเต้นแอโรบิกการเล่นโยคะการเข้าสปาการนวดแผนโบราณการทานอาหารมังสวิรัติการเสริมความงามและอื่นๆไลฟ์สไตล์ที่ว่ามานี้ทำให้มนุษย์ลืมความตายไปชั่วขณะและมีกำลังใจในการเสพสุขต่อไปจนลืมไปว่าถึงแม้จะกระทำแบบนั้นก็เป็นแค่เพียงการยืดเวลาของความตายออกไปแต่ไม่สามารถพิชิตความตายได้เพราะยังมีความตายที่มนุษย์ควบคุมไม่ได้อีกเช่นอุบัติเหตุและภัยธรรมชาตินั่นเอง